สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันในบทเรียนที่4นะคะในเรื่องของการขนส่งสีเขียวและโลจิสติกย้อนกลับค่ะลักษณะของที่เราเรียนมาทั้งหมดนะคะใน3บทแรกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบริหารจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทานสีเขียวเพื่อความยั่งยืน2กระบวนการในการจัดซื้อผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์สีเขียวเพื่อความยั่งยืนค่ะและบทที่3นะคะที่สำคัญมากๆเลยคือกระบวนการในการบริหารจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังสีเขียวเพื่อความยั่งยืนค่ะทั้ง3บทส่งผลต่อเนื่องนะคะให้เกิดในเรื่องของการขนส่งสีเขียวค่ะและลักษณะของการขนส่งสีเขียวนะคะเป็นลักษณะของการขนส่งที่ไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมและไม่กระทบต่อบุคคลรอบข้างค่ะและหลังจากนั้นเราจะเรียนรู้ในเรื่องของโลจิสติกย้อนกลับสีเขียวเพื่อความยั่งยืนค่ะเดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันต่อนะคะว่าลักษณะความหมายความสำคัญหรือลักษณะของการดำเนินงานของการขนส่งและโลจิสติกย้อนกลับมีความเกี่ยวข้องและต่อเนื่องกับการจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังสีเขียวเพื่อความยั่งยืนอย่างไรค่ะเจอกันในบทเรียนเลยนะคะแล้วเราก็กลับมาเจอกันในเรื่องของบทที่4นะคะเรื่องแรกเนาะจะเป็นในส่วนของ Green Transportation หรือว่าการขนส่งสีเขียวค่ะเรามารู้จักกันก่อนว่าการขนส่งสีเขียวเนี่ยหรือว่าในส่วนของนวัตกรรมการขนส่งสีเขียวคืออะไรการขนส่งสีเขียวหรือว่านวัตกรรมการขนส่งสีเขียว Green Transportation หมายถึงนวัตกรรมการขนส่งที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นการใช้ยานพาหนะพลังงานสะอาดเช่นระบบไฟฟ้า EV เพื่อลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากท่อไอเสียลดปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ลอยขึ้นไปทำลายชั้นบรรยากาศค่ะปัจจุบันนะคะประเทศไทยเราหรือว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยมีนิยมใช้ Green Transportation ได้เห็นเป็นจำนวนมากค่ะถ้าทุกท่านเคยเห็นนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรถเมล์พลังงานไฟฟ้าโดยขสมกไปรษณีย์ไทยนะคะจับมือกับปตทนำร่องใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเพื่อส่งพัสดุค่ะหรือว่าจะเป็นในส่วนของการให้บริการเช่ามอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะคะการใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในการขนส่งพัสดุแบบ Delivery Service การใช้เชื้อเพลิงไบโอดีเซลหรือก๊าซธรรมชาติในรถบรรทุกหรือว่าจะเป็นในส่วนของการนำบรรจุภัณฑ์นะคะกลับมาใช้ใหม่เป็นการ reuse เช่นกล่องพัสดุการพลาสติกกันกระแทกหรือว่าวัสดุที่สามารถย่อยสลายได้ง่ายค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของการขนส่งอะค่ะ Green Transportation เราจะไม่ได้มองแค่ว่าเป็นการขนส่งเพียงอย่างเดียว แต่เรามองว่า Green Transportation เป็นส่วนหนึ่งของ Green Logistics และ Supply Chain เพราะฉะนั้นจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังเป็นอย่างมากค่ะ เพราะสินค้าทุกชิ้นที่ออกจากคลังสินค้าจะต้องใช้กระบวนการในการ Green Transportation ขนส่งไปให้กับลูกค้าค่ะ เป็นลักษณะของการบริหารจัดการที่ทำให้การดำเนินงานเนี่ยเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเป็นมิตรต่อพลังงานลดขยะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกแล้วก็ไม่กระทบต่อธุรกิจค่ะลำดับถัดไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่านอกจากความหมายของคำว่า Green Logistics แล้วเนี่ยลักษณะของแนวคิดที่เราใช้ในการบริหารจัดการ Green Transportation เพื่อให้เกิดความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ เจอกันในบทถัดไปนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นในส่วนของแนวคิดการขนส่งสีเขียวเพื่อความยั่งยืนค่ะซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด4แนวคิดนะคะจากที่ทุกท่านได้รู้ความหมายไปรู้แล้วว่า Green Transportation เชื่อมโยงกับการจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังสีเขียวอย่างไรเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการโลจิสติกและโซ่อุปทานสีเขียวอย่างไรจากนี้นะคะเราจะมาดู4แนวคิดของการขนส่งสีเขียวเพื่อความยั่งยืนค่ะ1จะเป็นในส่วนของ Eco Drive ค่ะคือการสร้างจิตสำนึกให้กับพนักงานขับขี่รถขนส่งสินค้าเนี่ยเข้าใจในส่วนของการทดแทนพลังงานหรือการไม่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมในการดำเนินงานหรือว่าการขับขี่ยานพาหนะค่ะลักษณะของธุรกิจที่เป็นในส่วนของ Eco Ride นะคะจะเป็นยานพาหนะที่ใช้ในการขนส่งสินค้าแต่ยังสามารถลดมลพิษทางอากาศได้ค่ะก็คือเกิดจากการสร้างจิตสำนึกของบุคคลที่เป็นพนักงานขนส่งหรือว่าเป็นในส่วนของรถขนส่งที่เกิดจากการใช้งานของบุคคลที่อยู่ในภายในองค์กรค่ะโดยเน้นไปที่จิตสำนึกในการขับขี่รถบนท้องถนนใช้ความเร็วไม่มากจนเกินไปเพื่อลดปริมาณการใช้น้ำมันที่สิ้นเปลืองค่ะรวมไปถึงมีหลักสูตรที่ก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องยนต์ที่จะสามารถลดมลพิษในอากาศได้ค่ะ
ลักษณะของ Eco Drive นะคะเป็นลักษณะที่เกิดขึ้นจากบุคคลค่ะหรือว่าอาจจะใช้ในอีกส่วนหนึ่งที่เราเรียกว่าตัว EV ก็ได้ค่ะรถขนส่ง EV ในปัจจุบันมีค่อนข้างเยอะแล้วก็มีค่อนข้างหลากหลายแบรนด์นำมาใช้ในกระบวนการของการขนส่งก็เยอะมากๆค่ะ2จะเป็นในส่วนของ Backhaul นะคะหรือว่า Full Truckload ค่ะลดการขนส่งเที่ยวเปล่าโดยใช้วิธีการบรรทุกสินค้าให้เต็มภายใน1เที่ยวค่ะลักษณะของการขนส่งแบบ Backhaul ค่ะจะเป็นการขนส่งที่ลดปริมาณเที่ยวเปล่าและบรรทุกสินค้าให้เต็มเสมอเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการใช้น้ำมันอย่างสูญเปล่าค่ะลักษณะของน้ำหนักรถก็จะมีผลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาจจะต้องขนส่งเต็มคันภายใน1เที่ยวแต่ต้องไม่เกินปริมาณน้ำหนักรถที่กฎหมายกำหนดค่ะเพราะถ้าเกิดบรรทุกหนักมากจนเกินไปเกินความจำเป็นอาจจะส่งผลให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานหนักแล้วก็อาจจะกลายเป็นมลภาวะที่ไม่ได้เป็น Green Transportation ค่ะอันที่3นะคะเกี่ยวข้องกับการขนส่งเลยเราจะเรียกว่า Eco Packaging ค่ะคือบรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเป็นบรรจุภัณฑ์ที่สามารถขนส่งและบรรจุอยู่ได้ในรถขนส่งที่เป็น Eco Drive หรือว่าเป็นรถขนส่งที่เป็น EV ค่ะลักษณะของ Eco Packaging นะคะจะเป็นการจัดเก็บและการเคลื่อนย้ายในส่วนงานที่เป็นบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากกระดาษที่สามารถย่อยสลายได้ขนส่งได้ง่ายนะคะแล้วก็สามารถที่จะไม่เป็นมิตรเขาเรียกนะไม่ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติสามารถเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะสามารถนำกลับมารีไซเคิลแล้วก็ไม่กระทบต่อกระบวนการในการขนส่งค่ะส่วนสุดท้ายจะเป็นแนวคิดเกี่ยวกับ Modal Shift Modal Shift คือลักษณะของการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการขนส่งค่ะเราอาจจะต้องมองว่ารูปแบบในการขนส่งแบบใดเหมาะสมกับตัวสินค้าที่เรากำลังจะขนส่งใช้รูปแบบการขนส่งที่เหมาะสมลดปริมาณการใช้น้ำมันลดปริมาณของการวิ่งรถที่ไม่จำเป็นเที่ยวรถที่วิ่งเยอะจนเกินไปจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศในธรรมชาติค่ะแล้วก็จะไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะฉะนั้นทั้ง4รูปแบบนะคะจะเป็น Green transportation เป็น4แนวคิดที่ทำให้กระบวนการในการขนส่งเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมค่ะ Eco Drive EV Backhaul Full Truckload หรือจะเป็น Eco Packaging แล้วก็ Modal Shift ค่ะหลังจากนี้นะคะทุกท่านก็ทราบกระบวนการในการดำเนินงานแล้วตั้งแต่การจัดซื้อการผลิตบรรจุภัณฑ์ผลิตภัณฑ์คลังสินค้าสินค้าคงคลังรวมไปถึงในส่วนของการขนส่งสีเขียวเพื่อความยั่งยืนค่ะ หลังจากนี้จะให้ทุกท่านได้ทราบในเรื่องของ reverse logistics หรือว่าการย้อนกลับของโลจิสติกแบบสีเขียว มีผลกระทบยังไงกับการจัดการคลังสินค้าและสินค้าคงคลังยั่งยืนบ้าง เจอกันในบทถัดไปค่ะ